สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายน้อยผ้าตังเรามาสิบ่กินของทะเลโกนบ่ได้มันอยากเนาะของหมักเนาะจ้ะแซลมอนแล้วก็กุ้งจ้ะแล้วก็หมึกเอาหมึก2โตพี่น้องหมึกกระดองมีอยู่แห่งเงินย่านกินเอามาหลายมันสิย่านกินบ่เบิดแล้วมันสิมาจุ่มมันนี่แล้วมันสิเสียเนาะพี่น้องก็เลยเอามา2โตมาจ้ะค่ำแรกก็เอากุ้งด้วยล่ะเนาะพี่น้องเนาะหนังไก่ลูกสาวซื้อมาให้3-4ถุงพี่น้องลูกสาวใหญ่ผักบุ้งลวกชะอมผักซี่กระถินต้นหอมผักกะหล่ำนี่จ้ะคืดอยากไหมพี่น้องคืดน้ำอำลำอยู่คืดน้ำปลาแซลมอนตอนแรกว่าเช็ดย่ำผักพี่น้องว่าจะย่ำผักร่วมมีดกินมื้ออื่นจะสิย่ำร่วมมีดผักกุ้งโตน้อยพี่น้องเอาไส้น้อยมากให้หน่อยหูบน้ำว่าเป็นออกจากมันคือสมัครอย่ามันลงข้อถ้าก็เชิญเนี่ยก็ซื้อเพิ่นท่านพี่น้องกำละ10 บาทอยู่หมองเฮ็ดงานคนไปเก็บก่อนจ้ะเป็นผักต้มให้มันระบายพี่น้องผักบุ้งจ้ะ
เจ้าหน่อยเฮ็ดยูทูบกับบ่ฮู้เรื่องหยังน้ำเพิ่นดอกจ้ะเขาไปเบิ่งหมู่เพิ่นเว้าหยังก็บ่ค่อยเข้าใจน้ำเพิ่นผู้ใดฮู้หยังก็แนะนำเจ้าหน่อยคอมเมนต์บอกเจ้าหน่อยเลยเด้อจ้ะผู้เฒ่าเนาะมันได้ศึกษามาก่อนคือจะเฮ็ดก็เฮ็ดต้นแม่พี่น้องเดี๋ยวให้แม่หน่อยมือแม่มันเอากระสีริมบัวกับแกเลยพี่น้องเอ้ยต้องกัดปลาหมึกเบิ่งกันพี่น้องหนังไก่จ้ะหนังไก่กรอบนี่หน่อยสิกินปลาแซลมอนเห็นมันแล้วก็สิล่าพี่ล่าน้องไปจ้ะแล้วอีกต้นนึงถ้าก็ทิ้งเกลือพี่น้องน่าพี่น้องไปรถกุ้ง2 ตัวนี่นะจ๊ะ
สาวมันจ้องเราก็กินมุ่มมั่งเดี๋ยวหน่อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปสำเนียงนะจ๊ะสิกินอียูปลาแซลมอนเหลือ2 ตอนกุ้ง2 โตปลาหมึกโตครึ่ง สิกินเมื่อนี้นะจ๊ะพอกันไม่คลิปหนาเลยจ้าหาสุขุสุขคนจะสวัสดีค่ะบายค่ะ